อันนี้คือช่างทำอะไรอ่ะช่างตัดสายไฟตัดสายไฟทำอะไรนะไฟมาหรอกจะเสียบใส่ก้อนอ๋อถ้ากะไว้พอประมาณเยอะเกะกะตัดเลยครับแล้วก็โยนใส่ไม่จำเป็นต้องตั้งเสมอไปเนี่ยสนใจนะอะไรนะเอาควายไม่จำเป็นต้องตั้งเสมอไปอ๋อแต่ก็ตั้งก็ได้อยู่ตั้งมาทางด้านนี้ตัวรับสัญญาณ